네, 식사 맛있게 하셨습니까? พี่น้องรับประทานอาหารอร่อยไหมครับ 에, 저는 참 개인적으로 아주 좋은 시간을 가지고 있습니다. ผมก็มีกำลังประสบการณ์มีประสบการณ์ที่ดีอยู่ในที่นี่นะครับ 여러분들 어떻습니까? นี่พี่น้องเป็นอย่างไรบ้างครับ ดีไหมครับใครก็ดีไหมครับ 어, 이제 이 우리 아이들을 우리가 어떻게 양육할 것인가 이제 이것이 우리들의 주제입니다. หัวข้อในค่ายครั้งนี้เป็นการเลี้ยงลูกอย่างไรดีตามพระคัมภีร์นะครับ 믿음은 바라는 것의 실상이라고 말씀하고 있습니다. นี่พระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อเป็นความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่วางไว้นะครับ 우리들이 바라는 우리 자녀들에 대한 그 바라는 그 믿음. เราหวังอะไรจากลูกๆของเรานะครับ 저는 이번에 여러분들이 또 저희 모두가 어떤 그 믿음을 가졌으면 하는 마음이 있습니다. 이번 캠프를 통해서 이번 컨퍼런스를 통해서 믿음으로 하나님을 향한 믿음으로 이 아이들을 양육해야 되겠다라고 하는 그 믿음을 확실하게 갖게 됐으면 하는 마음이 โด 있습니다. ยผ่านทางค่ายครอบครัวนี้ผมอยากให้พี่น้องทุกคนมีความมั่นใจในการเลี้ยงลูกอย่างไรดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมอยากจะให้ทุกคนมีความมั่นใจ 여러분의 믿음대로 될 것입니다. แล้วก็ทุกอย่างจะสำเร็จได้ตามความเชื่อของเราได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ 이 아이들로 하여금 구원을 받게 하는 것. ก็จะให้เด็กๆก็ได้รับความรอด 또 이 아이들이 자녀들이 하나님과 동행하게 하는 것. ก็ให้เด็กๆดำเนินชีวิตด้วยกันกับพระองค์ 그리고 이제 세 번째 이 아이들이 하나님 안에서 비전을 갖게 하는 이것입니다. แล้วก็คืนนี้ผมอยากจะพูดถึงให้เด็กๆของเราก็มีวิสัยทัศน์ในพระองค์นะครับ 구원받은 하나님의 자녀들은 그리스도 안에서 비전을 가져야 하는 것입니다. เด็กๆที่ได้รับความรอดในพระองค์ก็ทุกคนต้องมีวิสัยทัศน์ชัดเจนในพระองค์นะครับ 우리 가운데서 역사하시는 하나님. ก็พระเจ้าผู้ทรงทำการอยู่ภายในเรา 그 하나님께서 우리 자녀들 가운데서도 역사할 수 있도록 우리는 믿음으로 기도하고 양육해야 하는 เรา 것입니다. ต้องอธิษฐานเพื่อเด็กๆของเราว่าขอพระเจ้าทรงทำงานภายในเด็กๆของเราลูกๆของเราด้วยนะครับ 이삭은 이제 나이 40에 이제 결혼을 합니다. อิสากแต่งงานเมื่ออายุ 40 ปีครับ 그런데 이제 아내가 잉태를 하지 못하는 상황 가운데 แต่ภร 있었습니다. รยาอิสากยังไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับ 그때에 이제 이삭과 리브가는 하나님 앞에 간절히 기도하였습니다. ก็เลยทั้งสองคนอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยใจจริงจังนะครับ 우리 성도님들은 자녀를 이렇게 갖기를 위해서 하나님 앞에 간절히 기도하셨습니까? ในพี่น้องเคยอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าจะมีลูกด้วยใจจริงจังอย่างนี้เคยมีไหมครับ 우리들 가운데는 그냥 결혼해서 아주 자연스럽게 자녀를 갖는 경우들이 있습니다. เราบางคนจะมีลูกตามธรรมชาติไม่ลำบากก็มีครับ 그러나 많은 부부들이 자녀들을 갖지 못해서 하나님 앞에 간절히 기도해서 낳는 아이들이 많이 ก็ 있습니다. มีบางคนต้องอธิษฐานด้วยใจจริงจังเพื่อเด็กๆ 그들은
그 자녀에 대한 간절한 마음이 있는 เขามี 것입니다. ใจจริงจังสำหรับเด็กๆของเขาลูกๆของเขาครับ 예, 그래서 하나님께서 그들의 기도를 들으셔서 이제 리브가가 이 자녀를 갖게 되죠. พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของอิสากและเรเบคาเนี่ยเรเบคาจึงตั้งครรภ์ได้นะครับ 예, 그런데 이제 리브가 그 뱃속에서 아주 심한 격동의 움직임이 있었습니다. แต่ภายในท้องเรเบคามี잠시만요. 이게 이제 창세기 창세기 20 창세기 25장 22절 ก็เรเบคคาเมื่อตั้งครรภ์แล้วภายในท้องข้อ 22 บทที่ 25 ข้อ 22 ทารกทั้งสองก็เบียดเสียดกันอยู่ในครรภ์ของเรเบคคานะครับเบียดเสียดกันนะครับ 오늘 오후에 저희들이 그룹 교제 시간에 이제 그 자녀들이 싸우면 어떻게 할까요라고 하는 주제로 저희들이 토론을 가졌습니다. นี่ใบนี้ช่วงใบนี้นะครับเราพี่น้องคุยกันเรื่องเด็กๆที่ทะเลาะกันเนี่ยเราจะทำอย่างไรดี 그런데 야곱과 에서는 태어나기도 전에 엄마 뱃속에서 싸운 것입니다. แต่ยาโคบและเอเซานี่ทะเลาะกันภายในครรภ์ของแม่ยังไม่คลอดมานะครับ 그때 이제 리브가가 하나님께 이 일을 어떻게 하면 좋겠습니까라고 묻습니다. เลเพคาจึงต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าเนี่ยฉันจะทำอย่างไรดีนะครับ 우리 자녀들이 싸울 때 우리는 먼저 하나님 앞에 기도해야 되겠죠. 일을 어떻게 하면 좋을까요? ก็เลยเมื่อเด็กๆของเราทะเลาะกันเราก็ต้องอธิษฐานเหมือนเลเพคานะครับ 그때 하나님께서는 큰 자는 어린 자를 섬길 것이라고 예언하고 있습니다. ก็พระเจ้าทรงตอบว่า잠깐만요. 23절. เดี๋ยวนี้สายตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่งพี่จะรับใช้น้องครับ 에선 이제 큰 아들 에서와 이제 야곱이 이제 태어납니다. แล้วก็ยาโคบและเอสาวคลอดมานะครับ 그 야곱은 에서의 발 뒤꿈치를 이렇게 잡고 태어납니다. เลยยาโคบเมื่อคลอดมาในโลกยาโคบมือของยาโคบจับส้นเท้าของเอสาวนะครับ 그는 발꿈치를 잡는 자라고 하는 이와 같은 별명을 갖게 됩니다. ก็เลยเขาก็มีชื่อที่มีความหมายว่าส้นเท้าครับคนที่จับส้นเท้านะครับ 그리고 이제 그 자녀들이 태어나서 이제 장성하게 되면서 27절에 보게 되면 ในข้อ 27 บทที่ 25 ข้อ 27 다 같이 한번 읽어보겠습니다. ปฐมกาลบทที่ 25 ข้อ 27 พี่น้องโปรดเราอ่านด้วยกันนะครับปฐมกาลบทที่ 25 ข้อ 27 อ่านด้วยกันครับ 1 2 3 ครับ ขอบคุณครับ 그 아이들이 장성함에 에서는 아주 익숙한 사냥꾼이 되었습니다. พ
เมื่อเด็กเด็กสองคนโตขึ้นแล้วเอสาวเป็นพรานที่ชำนาญครับ 그런데 이제 야곱은 정형한 사람으로서 이제 그 장막에 거하는 삶을 살았습니다. ส่วนยาโคบเป็นคนเงียบอยู่ในเต็นท์นะครับ 아마 에서는 이제 아주 바쁜 사람이었습니다. เอสาวน่าจะเป็นคนที่ยุ่งมากครับ 익숙한 사냥꾼이었으므로 พรานที่ชำนาญนะครับ 그는 아주 많은 먹을 것을 아마 집으로 가지고 올 수 เขาไป 있었을 것입니다. ก็จับอาหารกินก็เยอะๆเอามากลับบ้านมานะครับ 그래서 아버지 이삭은 이 아들 에서를 더 사랑했습니다. อิสักจึงรักเอสาวมากกว่ายาโคบนะครับ 아주 맛있는 것들을 많이 가지고 왔기 เพ 때문입니다. ราะอิสาก็รับประทานเนื้อที่เขาชอบก็ได้นะครับ 그러나 리브가는 이제 야곱을 더 사랑했습니다. แต่นางเลเพคารักยาโคบมากกว่าเอสาวนะครับ 왜 그랬을까요? ทำไมครับ 바로 야곱은 이 하나님에 대한 하나님께서 그에게 주시고자 하는 기업에 대한 강한 열망이 있었습니다. เพราะยาโคบมีความปรารถนาในมรดกซึ่งพระเจ้าประทานนะครับ 어찌 보면 야곱은 이제 그 장막에 거하면서 어머니 리브가로부터 하나님의 귀한 말씀을 들으면서 자랐을 것입니다. ยาโคบเมื่ออยู่ในเต็นท์ยาโคบน่าจะฟังพระวจนะของพระเจ้าจากคุณแม่เลเพคามากมายได้ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ 분명 우리가 알고 있는 이 창세기의 그 믿음의 사람들에 대해서 그는 들었을 것입니다. 아담과 เขา 하와. น่าจะฟังตัวละครที่ปรากฏในพระคัมภีร์เดิมมากจากคุณแม่ได้ 가인과 아벨, อาดัมกับเอวาไคน์และอาเบล 그리고 노아와 바벨탑 이야기, โนวาและหอบาเบลอย่างนี้นะครับ 그리고 그의 조부인 아브라함과 또 아브라함. 사라 이야기를 และ 들었습니다. นางซาราอย่างนี้ด้วยนะครับ 그리고 이제 하나님께서 아브라함에게 하신 그 아브라함의 자손을 통해서 이루실 하나님의 놀라운 이 축복에 관한 소식을 그가 들었을 것입니다. ยาโคบน่าจะได้พระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อบรรพบุรุษของเขายิ่งใหญ่นะครับ 어머니를 통해서 들었던 하나님의 약속에 관련된 말씀이 야곱의 삶의 이유와 목적이 된 것입니다. ก็เลยพระวจนะของพระเจ้าซึ่งคุณแม่ของเขาเล่าให้ฟังก็เป็นเป้าหมายและความหมายของชีวิตของยาโคบได้นะครับ 아주 어렸을 때부터 우리 형제 자매님들은 자녀들에게 하나님의 말씀을 많이 이야기해 주시기를 ก็ 바랍니다. เลยผมชวนพี่น้องให้พูดให้สอนเรื่องเราต่างๆที่อยู่ในพระคัมภีร์ให้เด็กๆฟังบ่อยๆนะครับ 저도 어렸을 때 이제 어머니 그 팔에 누워서 들었던 이야기를 아직도 기억하고 있습니다. ผมก็ยังจำได้ครับเรื่องต่างๆซึ่งผมได้จากคุณแม่เมื่อเป็นอายุเด็กๆครับ 그래서 이제 여러분들께 휴대폰, 이 스마트폰을 주는 대신에 그 아이들과 많은 이야기를 나누게 되시기를 ก็เลยผ 바랍니다. มอยากจะให้พี่น้องก็คุยเรื่องต่างๆที่อยู่ในพระคัมภีร์ให้เด็กๆฟังแทนที่จะให้สมาร์ทโฟนนะครับ 우리 신명기 6장 6절로 7절의 말씀을 읽겠습니다. 신명기 500ธรรมบัญญัตินะครับเราจะเปิด500ธรรมบัญญัติ6 6장 บทที่6นะครับ500ธรรมบัญญัติบทที่6
ทที่ 6 ข้อ 6 ถึง 7 ครับฉลอยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 6 ถึง 7 เมื่อพี่น้องพบแล้วก็เราจะอ่านด้วยกันนะครับ 1 2 3 เดินอยู่ตามคลองหรือลุกขึ้น ครับก็ พี่น้องก็อ่านด้วยกันอีกครั้งหนึงได้ไหมฉบับต่างกันเหรอ 6절 7절. 아니 나 잡아 자 능가오째는ด้วยกันนี่นะโอเค능가오째는 오케이가 1อ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่งข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 และข้อที่ 7 นะครับ 1 2 3 ครับ และจงให้ถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่านและพวกท่านจงอุตส่าห์สอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่ลูกหลานของท่านเมื่อท่านนั่งอยู่ในเรือเดินอยู่ตามทางและนอนลงหรือลุกขึ้นจงพูดถึงถ้อยคำนั้น ครับขอบคุณครับ 우리는 부모로서 어린 아이들을 양육할 만한 그 준비가 돼 있어야 됩니다. เราที่เป็นพ่อแม่นะครับ ต้องพร้อมที่จะเลี้ยงลูกตามพระวจนะของพระเจ้าได้นะครับ 우리는 이 자녀들을 양육하고 가르치기 전에 우리는 먼저 하나님으로부터 말씀의 가르침을 우리가 먼저 받아야 됩니다. เพราะฉะนั้นก่อนที่จะสอนเด็กๆเราต้องฟังต้องได้รับคำสอนที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าก่อนนะครับ 이 말씀을 듣기만 하는 것이 아니고 이 말씀을 우리 마음 가운데 새기라고 말씀을 하고 ไม่ 있습니다. เพียงแต่ได้ถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นแต่เราต้องในข้อที่ 6 บอกว่า잠시만요. จงให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่าน ก็ให้ถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในใจของเรานะครับ 우리는 이 말씀을 우리 마음판에 새기고 그리고 이제 자녀들에게 부지런히 가르치라고 말씀을 ก็ 하고 เล 있습니다. ยเราต้องให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในใจของเราก่อน แล้วก็เราต้องสอนถ้อยคำของพระเจ้าให้เด็กๆฟังด้วยนะครับ 부지런히 가르치고 집에 앉을 때나 또 길에 행할 때나 또 누웠을 때나 일어날 때나 이 말씀을 강론하라고 말씀을 하고 있습니다. เลยในข้อที่ 7 ก็บอกว่าก็ให้เราขมักเขม้นสอนถ้อยคำของพระเจ้าแก่ลูกๆของเราเสมอไม่ว่าเรานั่งอยู่หรืออยู่ในบ้านหรือเดินไปที่ไหนก็ตามหรือเราลุกขึ้นเราต้องสอนต้องขมักเขม้นในการสอนถ้อยคำของพระเจ้าให้เด็กๆฟังนะครับ 가르친다는 것은 이제 샤난이라고 하는 이제 원어입니다. คำว่าการสอนในข้อนี้เป็นคำชานัน 샤난. คำฮีบรูภาษาฮีบรูชานันนะครับชานัน 이 샤난이라는 것은 이렇게 찌른다는 말입니다. ชานันนี่ก็จีอย่างนี้จี้อยู่ป่ะจี้กับจี้โอเค 찌르고 그리고 이제 가는 것입니다. ทำให้แหลกครับทำให้แหลก 그리고 날카롭게 하는 อัน 거예요. นี้ทำให้คมนะครับ 우리의 자녀들이 하나님 앞에서 정말 깨어 있게 하는 เหมื 것입니다. อนกับตื่นทำให้เด็กๆตื่นขึ้นก็พร้อมตื่นขึ้นต่อหน้าพระเจ้านะครับ 찌른다는 거죠. อันนี้เหมือนกับจี้ให้เด็กๆลุกขึ้นตื่นขึ้นอย่างนี้ครับ 그리고 날카롭게 하는 것입니다. ทำให้ 가는 것입니다. เด็ก 갈아서. ๆก็เลกกับค
คมอย่างนี้ครับ 이렇게 찌름을 당할 때 어떻습니까? 기분이 เมื่อ 좋습니까? เราถูกจี้เนี่ยเรารู้สึกอย่างไรนะครับ 누군가가 여러분을 이렇게 계속 찌르면 어떻게 มี 됩니까? บางคนมากดจี้เราเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรนะครับ 아마 여러분들은 이렇게 화를 낼 것입니다. เราอาจจะโมโหนะครับ 자녀들이 부모로부터 가르침을 이렇게 계속 받을 때 아이들이 이것을 이렇게 기뻐 받지 않을 수도 있습니다. ในเมื่อเราสอนพระคัมภีร์ให้เด็กๆฟังนี่เด็กๆบางครั้งรู้สึกไม่สบายใจก็มีนะครับ 그렇기 때문에 저 어렸을 때부터 그렇게 가르쳐야 하는 거예요. ก็เลยเราต้องสอนพระคัมภีร์ให้กับเด็กๆของเรานี่ตั้งแต่พวกเขาเป็นเด็กเล็กๆนะครับ 근데 이제 애들이 이제 뭐 초등학교 5학년, 6학년, 중학생이 되면은 듣지 않습니다. เมื่อเขาโตแล้วเขาไม่อยากจะฟังไม่ยอมฟังนะครับ 그래서 아주 어렸을 때부터 우리는 그 아이들을 가르쳐야 하는 เรา 거예요. ก็เลยต้องสอนพระคัมภีร์ให้เด็กๆตั้งแต่เขาเป็นเด็กเล็กๆนะครับ 많은 성도님들이 이 부분에서 실패합니다. นี่พี่น้องหลายคนเนี่ยก็ไม่ทำอย่างนี้นะครับ 우리 성도님들뿐만 아니고 성경에서 나와 있는 많은 믿음의 선진들도 이 부분에서 실패합니다. เลยไม่เพียงแต่เราเท่านั้นก็บุคคลที่อยู่ในพระคัมภีร์ก็เขาก็ไม่ทำอย่างนี้เหมือนกันก็หลายคนทำอย่างหลายคนไม่ทำอย่างนั้น 열왕기상 1장 5절 6절을 보겠습니다. เราก็จะเปิดพระคัมภีร์หนึ่งพงกษัตริย์นะครับ 1장 5절 หนึ่ง 6절. พงกษัตริย์บทที่1ข้อ5และข้อ6นะครับหนึ่งพงกษัตริย์บทที่1ข้อ5และข้อ6 1장 5절 1장 5절 6절. นี่ครับพี่น้องเมื่อพบแล้วอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ 이 사람은 이제 그 다윗의 아들인 아도니아입니다. อันนี้ละผมจะพูดถึงคนหนึ่งชื่ออาโดนียาที่เป็นพระโอรสของกษัตริย์ดาวิดนะครับ 그래서 아도니아는 네. 예. อาโดนียากับดาวิด의 아들인가요? 네네. 예. 하키세 아들이요. 다윗의 하키세 아들이요. 하키스는 이제 아내. 다윗의 아들. พระโอรสของกษัตริย์ดาวิดครับ 그래서 다윗의 아들인 이 아도니아는 스스로를 높여서 이르기를 자신이 왕이 되리라고 말했습니다. อาโดนียาก็กล่าวว่าเราเองจะเป็นพระราชาครับ 우리는 아도니아의 모습을 보면서 누구의 모습을 봅니까? 가인의 모습을 보죠. เมื่อเราเห็นถึงอาโดนียาแล้วก็เห็นได้ถึงคาอินนะครับ 자기 중심적인 사람이 된 것이죠. คนที่เห็นแก่ตัวนะครับ 그리고 이제 아버지가 살아 있음에도 불구하고 자기가 왕이 되려 하는 반역을 นี่ 저지릅니다. เขาทำก่อกบฏต่อกษัตริย์เพราะกษัตริย์ดาวิดยังไม่ตาย 그 사람은 아주 핸섬한 사람이었습니다. อาโดนียาเป็นคนรอนะครับ 근데 왜 이 사람이 이처럼 자기 중심적이고 하나님을 경외하지 않는 사람이 됐습니까? ทำไมอาโดนียากลายเป็นคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าอย่างนี้นะครับ 그리고 그는 이제 그 방자함 때문에 그 불경건함 때문에 솔로몬에 의해서 아주 젊은 날에 죽임을 당합니다. ภายหลังอาโดนียาต้องถูกโซโลมอนประหารชีวิตเพราะเขามีใจจองหองยกตัวเองสูงเพราะเรื่องนี้เขาต้องถูกฆ่าโดยกษัตริย์โซโลมอนนะครับ 아도니아가 이와 같이 실패한 삶을 산 이유는 ทำ 무엇이었습니까? ไมอาโดนียากลายเป็นอย่างนี้นะครับ
그 부친인 이 다윗이 네가 어찌 그래야 했느냐 하는 말로 한 번도 저를 섭섭하게 한 일이 없었습니다. ในข้อที่6บอกว่าอะไรครับคือข้อที่6เมื่อกี้เราอ่านแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าอืมโอเค 6절입니다. 그 부친이 네가 어찌하여 그래야 했느냐 하는 말로 한 번도 저를 섭섭하게 한 일이 ข้อ 없었습니다. ที่6บอกว่าพระราชาบิดาในดาวิดกษัตริย์ดาวิดก็ไม่เคยขัดใจอโดนียาสักครั้งเดียว โดยถามว่าทำไมเจ้าทำเช่นนี้นะครับ 이게 무슨 말입니까? อันนี้ข้อนี้มีความหมายอะไรนะครับ My pen right. ไม่เป็นไร 괜찮아. ไม่เป็นไรเขาทำผิดแต่ 아주 พ่อบอกว่าไม่เป็นไร 아주 심하게 이렇게 책망하지 않은 것입니다. ไม่เคยขัดใจอโดนียานะครับ 찌르고 이 가는 것은 아픔인 거죠. ไม่เคยจี้กับไม่เคยทำให้เขาเละคมอย่างนี้นะครับ 아이의 마음을 아프게 하고 싶지 않은 거예요. กษัตริย์ดาวิดน่าจะไม่น่าจะอยากให้เขารู้สึกเจ็บใจนะครับ 그러나 결국은 그 아이가 이제 멸망의 길로 가게 된 것입니다. เพราะเรื่องนี้อโดนียากลายเป็นคนที่ถูกฆ่าถูกประหารชีวิตนะครับ 사무엘상 2장 12절도 보겠습니다. 1 ซามูเอลบทที่2เราจะเปิด1 ซามูเอลบทที่2ครับ 거기에도 이제 두 자녀들이 나옵니다. อีจังปิดเจอตรงนี้ 2장 12절. บทที่2ข้อ12ครับเราก็มี2คนนะครับ2คนใน1 ซามูเอลบทที่2ข้อ12ครับข้อ12เมื่อพบแล้วอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ 그들은 이제 그 불량한 사람이라고 worthless 영어로는 가치가 없는 사람이라고 말씀하고 있습니다. พูดทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาลนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์ครับ 그런데 이제 그 엘리의 두 자녀들은 어떤 사람들이었습니까? ทั้งพูดทั้งสองคนของเอลีเขาเป็นบุคคลแบบไหนนะครับ 바로 엘리는 제사장이었죠. เอลีเป็นโปรหิตใช่ไหมครับ 엘리의 두 아들들도 제사장들이었습니다. พูดทั้งสองคนก็เป็นโปรหิตของพระเจ้านะครับ 하나님을 섬기고 하나님 앞에 제사 드리고 예배를 드리는 เขาก็ 자들이었습니다. เป็นคนที่ปรนนิบัติพระเจ้าคนที่นมัสการพระเจ้านะครับ 그런데 성경은 그들이 가치가 없는 자요 하나님을 알지 못했다고 แต่ทั้งสอง 말씀하고 คน 있습니다. กลายเป็นคนอันธพาลไม่รู้จักพระเจ้าครับ 사랑하는 형제 자매님들 여러분들의 자녀들이 어렸을 때부터 교회에 나왔다고 해서 그들이 그냥 저절로 이렇게 변화되는 건 아닙니다. ไม่การที่เด็กๆของเรามาอยู่ที่โบสถ์นานแล้วไม่ใช่หมายความว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ตามมันก็ตามอัตโนมัติเป็นอัตโนมัตินะครับไม่ใช่ครับ 우리 아이들이 어렸을 때부터 깐난해부터 이게 교회에 나왔으니 아마 그 아이들은 하나님을 믿을 것이다라고 เพราะ 생각합니다. เด็กๆของเรามาอยู่ที่โบสถ์ตั้งแต่เด็กเป็นเด็กเล็กๆเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่เชื่อในพระเจ้าง่ายๆไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ 그들은 이제 하나님의 재물을 취하는 이 같은 불경건한 아주 악한 자들이었습니다. บุตรทั้งสองคนของโปรยเอลีเขาก็แย่งสิ่งที่ประชาชนอิสราเอลถวายแด่พระเจ้าชิงเอาไปอันนี้ก็เป็นความผิด
ใหญ่ๆของพวกเขานะครับ 바로 아도니아와 같이 이 엘리의 자녀들도 가인을 닮았습니다. เอลีพุทธทั้งสองคนของเอลีก็เหมือนคาอินนะครับเหมือนกันนะครับ 그들은 하나님을 두려워하지 เพ 않았습니다. ราะเขาไม่ได้ยำเกรงพระเจ้า 우리 자녀들이 하나님을 경외하게 하십시오. เพราะฉะนั้นเราต้องสอนให้เด็กๆมีความยำเกรงพระเจ้านะครับ 이 12절에 보면 그들이 행한 죄는 참으로 큰 것을 보게 됩니다. ข้อ 22 เราก็เห็นได้เขาทำผิดใหญ่ๆมากนะครับ 25절. 25절요? 22절 아니고 22절. ข้อ 22 ก็เราก็จะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ครับใน1ซามูเอลบทที่2ข้อ 22 ครับ1 2 3ครับผมครับ 그들은 사람 앞에서 죄를 범했을 뿐만 아니라 하나님 앞에서 죄를 범한 자들이 เขา 되는 ไม่ 것입니다. เพียงแต่ทำผิดต่อหน้ามนุษย์เท่านั้นเขาก็ทำผิดต่อพระพักตร์พระเจ้าด้วย 25절에 이제 엘리가 이 소식을 듣고 그들을 이제 그들에게 이제 그들을 책망합니다. เมื่อเอลีได้เรื่องนี้เอลีด่าพวกทั้งสองคนนะครับ 25절을 ข้อ 25 พี่น้องอ่านด้วยกันครับ1 2 3ครับ ขอบคุณครับ 성경에 보면은 그들이 그 아비의 말을 듣지 아니했다고 นี่ 말씀합니다. บอกว่าอะไรครับเขาไม่เชื่อฟังบิดาของพวกเขาครับ 우리의 자녀들이 우리 형제님들의 말, 아버지의 말을 듣지 않게 된다면 여러분들의 마음은 어떻겠습니까? ถ้าเด็กๆของเราไม่เชื่อฟังเรานี่เราจะรู้สึกอย่างไร 엘리 아들들은 아버지의 말을 귀담아 듣지 พวก 않았습니다. ทั้งสองคนไม่เชื่อฟังบิดาของพวกเขานะครับ 이것은 어느 날 갑자기 그렇게 된 것이 아닙니다. นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันหนึ่งนะครับ 엘리는 계속해서 그 자녀들을 가르쳤어야 됩니다. เอลีต้องสอนให้เด็กๆรู้ชัดเจนเนี่ยต้องสอนเรื่อยๆแต่เอลีไม่ได้ทำนะครับ 그러나 내버려 뒀던 เอ 것입니다. ลีก็ปล่อยนะครับปล่อยแล้วครับ 이제 일이 터지고 나서 그때서야 비로소 이제 말을 เมื่อ 합니다. ปัญหาเกิดขึ้นเอลีก็เริ่มสอนนะครับ 어렸을 때부터 가르쳤어야 된다라고 하는 แต่เอ 거예요. ลีไม่ได้สอนพวกเขาเนี่ยตั้งแต่พวกเขาเป็นเด็กๆนะครับ 오늘 오후에 이제 뭐 사주지 않았다고 해서 집을 나가면 어떻게 합니까? 이런 ที่พี่น้อง 이야기가 บางคนถามว่าเนี่ยเมื่อเด็กๆของเราก็เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจครับตั้งใจ ก็เขาหนีออกจากบ้านแล้วเราจะทำอย่างไรดี 그때는 일이 터져버린 거죠. อันนี้นี่เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นแล้ว 그 같은 일이 터지기 전에 우리는 계속해서 아이들을 가르치고 훈련해야 하는 것입니다. แต่เราต้องสอนแล้วก็ต้องฝึกเด็กๆของเราก่อนที่เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ 26절에 보십시오. 26절. ข้อ 26 นะครับ 거기에 사무엘이 나옵니다. นี่เราเห็นเรื่องซามูเอลนะครับ ข้อ 26 ก็อ่านด้วยกันครับเรา읽어보라고요 1, 2, 3ครับขอบคุณครับ 네. 바로 엘리의 자녀들과 그리고 사무엘이 이제 대조되고 있습니다. นี่ที่นี่เราเห็นข้อต่างกันครับ ข้อเปรียบเทียบกันระหว่างบุตรสองคนของเอลีและซามูเอลครับ 엘리 아들들과 그리고 사무엘이 다른 삶을 사는 것이죠. ชีวิตของบุตรสองคนของเอลีและชีวิตของซามูเอลก็ต่างกันมากนะครับ 아,
그래서 2장 30절 마지막 부분 ข้อ 30 예, 하나님께서 그렇게 말씀을 하시는 겁니다. 나를 존중히 여기는 자를 내가 존중히 여기고 나를 멸시하는 자를 내가 경멸히 여기리라. ส่วนเครื่องล้างนะครับในข้อ 30 ก็เขียนไว้ว่าบัดนี้พระเจ้าทรงประกาศว่าขอให้การนั้นห่างไกลจากเรา เพราะว่าบรรดาผู้ที่ให้เกียรติแก่เราเราจะให้เกียรติและบรรดาผู้ที่ดูหมิ่นเราพวกเขาจะเป็นผู้ต่ำต้อยครับ 사무엘은 누구의 아들이죠? ซามูเอลเป็นลูกของใครนะครับ 한나의 자녀이죠. ซามูเอลเป็นลูกของฮันนานางฮันนานะครับ 바로 이제 엘리의 두 자녀들은 이제 멸망을 당합니다. บุตรสองคนของเอลีเนี่ยต้องถูกทำลายนะครับ 그러나 사무엘은 아주 귀하게 하나님 안에서 쓰임을 받게 แต่ 됩니다. ซามูเอลโตขึ้นนะแล้วก็เป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้นะครับ 아까 우리는 에서는 이제 익숙한 사냥꾼이어서 바깥 일에 바빴고 เอซาวเป็นพรานที่ชำนาญและก็ยุ่งมากสำหรับงานข้างนอกครับ 야곱은 정형한 사람이어서 장막에서 어머니로부터 하나님 말씀을 들었을 ยาโค 것이라고 ก็ 합니다. คนเป็นคนเงียบๆอยู่ในเต็นท์แล้วก็ได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าบ่อยๆจากคุณแม่ครับ 우리는 여기에서 발견할 엘리에 대해서는 나와 있지만은 도대체 엘리의 아내는 어디 있는 것입니까? เราเห็นเรื่องเอลีในข้อนี้ แต่ว่าภรรยาของเอลีอยู่ที่ไหนไปไหนเรามองไม่เห็นในพระคัมภีร์นะครับ 엘리의 아내는 사실 어머니로서의 그 역할을 다하지 못한 ก็ 것이죠. แสดงว่าภรรยาของเอลีก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของแม่นะครับ 우리는 자녀들이 하나님 앞에서 비전을 가질 수 있도록 그리고 그들이 하나님 앞에 쓰임 받을 수 있도록 우리는 간절히 기도해야 됩니다. พ่อแม่ต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าเด็กๆของเราจะโตเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ต่อหน้าพระเจ้าได้นะครับ 한나가 하나님 앞에 자녀를 위해서 기도하면서 그가 어떤 소원을 하나님 앞에 드립니까? ก็ฮันนาเมื่ออธิษฐานต่อพระเจ้าเนี่ยฮันนาสาบานว่าอย่างไรนะครับ 만약에 하나님께서 아들을 주신다면 ฮันนาที่อธิษฐานว่าอย่างนี้นะครับ 내가 그를 여호와께 드리겠습니다라고 말합니다. เด็กจะเรียนรู้ 11절. จัง 1장 11절. ฮันนาอธิษฐานว่าอย่างนี้นะครับบทที่1ข้อ11ผมจะอ่านนะครับ นางฮันนาก็อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระยาเวห์จงรับข้าพระองค์ถ้าพระองค์ทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของผู้รับใช้ของพระองค์จริงๆทรงระลึกถึงข้าพระองค์และไม่ทรงลืมผู้รับใช้ของพระองค์แต่จะประทานบุตรชายแก่ผู้รับใช้ของพระองค์สักคนก็แล้วข้าพระองค์จะถวายเขาแด่พระยาเวห์ตลอดชีวิตของเขาและมีดโกนจะไม่แตะต้องศีรษะของเขาเลย 27절에도 이 아이를 위하여 내가 기도하였더니 여호와께서 나의 구하여 기도한 바를 허락하셨다고 ในบท 말씀하셨습니다. ที่1ข้อ27ก็บอกว่าดิฉันทูลวิงวอนขอเด็กคนนี้และพระยาเวห์ประทานตามคำทูลของดิฉันตามที่ได้ทูลวิงวอนต่อพระองค์นะครับ 기도를 통해서 얻은 아들을 하나님 앞에 내가 드리겠습니다 하고 ฮัน 기도하는 นา 것입니다. ก็อธิษฐานแล้วก็สาบานว่าผมจะถวายดิฉันจะถวายเด็กซึ่งก็พระเจ้าประทานแก่เธอนี่จะถวายแด่พระเจ้า
ตลอดชีวิตนะครับ 28절입니다. ข้อ 21 บทที่ 1 ข้อ 28 ก็ผมเจอเลยครับ 네. ผมจะอ่านให้ครับ เพราะฉะนั้นดิฉันเองถวายเขาแด่พระยาเวห์เขาถูกถวายแด่พระยาเวห์ตลอดชีวิตของเขา และเขาก็นมัสการพระยาเวห์ที่นั่นนะครับ 한나는 눈물로서 그 아들을 구했고 ฮันนาขอวิงวอนต่อพระเจ้าด้วยน้ำตาหลั่งไหลนะครับ 그 기도를 통해서 얻어진 이 아들이 하나님으로부터 말미암았다라고 하는 것을 인정했습니다. ก็ฮันนาก็ยอมรับว่าผู้ชายคนนั้นมาจากพระเจ้านะครับ 자녀들은 여러분의 것이 아닙니다. ลูกของเราไม่ใช่เป็นของเราเองนะครับ 하나님의 것입니다. นี่แต่เป็นของพระเจ้า 우리 이것을 인정해야 เรา 하는 ต้อง 것입니다. ยอมรับเรื่องนี้นะครับ 그래서 우리가 원하는 대로 이 아이들이 자라는 것이 아니고 이 아이들이 하나님의 뜻에 잘 성장할 수 있도록 우리는 기도하고 또 그렇게 가르쳐야 하는 เรา 것입니다. ต้องอธิษฐานแล้วก็ต้องสอนเด็กๆว่าให้เด็กๆดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ใช่ตามความคิดของเรานะครับ 우리는 이제 하나님과 동행에 관련된 말씀을 오늘 아침에 เมื่อ 봤는데요. เช้านี้เราเห็นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตด้วยกันกับเรานะครับ 그리고 이제 구원이라고 하는 것은 바로 믿음으로 말미암아 얻게 되는 것이라고 우리는 이렇게 เรา 들었습니다. ก็เห็นว่าความรอดนี้เป็นสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้าโดยผ่านทางความเชื่อนะครับ 너희들의 믿음이 헛되지 않으면 구원을 받을 것이라고 말씀하고 있습니다. ก็เราจะได้รับความรอดได้โดยผ่านทางความเชื่อแท้จริงนะครับ 헛되지 않다라고 하는 것은 그 믿음의 이유와 목적이 있는 것이라고 ความ 우리는 เชื่อนี้ต้อ 배웠습니다. งเป็นความเชื่อที่มีเหตุผลที่มีพื้นฐานนะครับ 우리가 예수 그리스도를 믿게 될 때 우리들의 삶의 이유와 목적이 바뀌는 เพราะฉะนั้น 것입니다. เมื่อเรามีความเชื่อในพระเยซูเราก็มีเป้าหมายและความหมายชัดเจนเกี่ยวกับชีวิตของเรานะครับ 전에는 우리는 눈에 보이는 것을 위해서 살았습니다. เมื่อก่อนเราดำเนินชีวิตเพื่อสิ่งที่มองเห็นได้นะครับ 우리 세상의 영광을 위해서 เรา 살았습니다. ดำเนินชีวิตเพื่อเกียรติของเราในโลกนี้นะครับ 세상의 영광과 그 명예와 부를 위해서 우리는 เรา 살고자 เคย 했다고 ดำเนินชีวิตเพื่อเกียรติก็ความมั่งคั่งแล้วก็เกียรติยศในโลกนี้นะครับ 우리의 바람이 우리들의 소망이 이제 구원을 받게 되면서 변화되는 것입니다. แต่ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงแล้วเมื่อเราได้รับความรอดนะครับ 우리의 바라는 것은 눈에 보이는 것이 아닙니다. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรารถนาไม่ใช่เป็นสิ่งที่มองเห็นนะครับ 그래서 에베소서 1장 18절에는 이렇게 말씀을 하고 있습니다. เพราะฉะนั้นพระธรรมเอเฟซัสบทที่1 18จุดบทที่1ข้อ18ก็เปาโลอธิษฐานว่าอย่างนี้ครับผมจะอ่านหรือพี่น้องก็อ่านด้วยกันก็ได้ครับเอเฟซัสไทยก็บอกเราเขียนใช่ไหม 18절. บทที่1ข้อ18นะครับบทที่1ข้อ18เมื่อพบแล้วอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ขอบคุณครับ 하나님께서 우리들을 부르신 부르심의 소망이 무엇인가? นี่ศักดิ์ศรีของรู้ใช่ไหม소망ความหวังอะไร เราต้องรู้ความหวังอะไรเกเราในการทรงเรียกเราของพระเจ้านะครับ 성도 안에서 그 기업의 영광이 무엇인가? ก็เราก็ต้องรู้มรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์มากขนาดไหนนะครับ 그것을
그 성도의 그 기업의 영광, 하나님께서 우리들에게 주신 그 기업의 영광을 우리가 보지 못한다면 그것을 위해 살 수가 없습니다. ถ้าเราไม่รู้มรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์อย่างนี้เราก็จะไม่สามารถดำเนินชีวิตเพื่อมรดกนี้นะครับ 우리가 바라는 것은 눈에 보이는 것이 아니오 눈에 보이지 않는 것이라고 말씀하고 สิ่ง 있습니다. ที่เราปรารถนาไม่ใช่เป็นสิ่งที่มองเห็นได้แต่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ 눈에 보이는 것은 잠깐이라고 สิ่ง 말씀하고 ที่ม 있습니다. องเห็นได้ก็คืออยู่ชั่วคราวนะครับ 눈에 보이지 않는 것은 영원하다고 แต่สิ่งที่มอง 말씀하고 ไม่เห็นเนี่ยอยู่เป็นนิดอยู่ช่วยนิรันดร์นะครับ 있습니다. 그렇기 때문에 우리 성도들은 우리 그리스도인들은 눈에 보이는 것을 쫓아 사는 것이 아니고 눈에 보이지 않지만 하나님의 영원한 기업을 위해서 우리는 살아가야 한다라고 하는 것입니다. เราเพราะฉะนั้นเราต้องแสวงหาสิ่งที่มองไม่เห็นก็มรดกที่มีศักดิ์ศรีไม่ใช่เป็นสิ่งที่มองเห็นอยู่ชั่วคราวนะครับ 이분이 누군지 혹시 아십니까? อันนี้คนนี้พี่น้องรู้จักคนนี้ไหมครับ 참 여인들은 참 위대합니다. อันนี้ผมคิดว่านี่ผู้หญิงก็ยิ่งใหญ่นะครับผู้หญิงยิ่งใหญ่ 네, 리브가도 그렇고 นางเลเฟคาก็มียิ่งใหญ่ครับ 한나도 그렇습니다. นางฮันนาก็เป็นเช่นนี้นะครับ 그리고 이 여인도 แล้วก็ 마찬가지입니다. ผู้หญิงคนนี้ก็เช่นเดียวกัน 이분은 이제 엘리자벳 엘리엇입니다. ผู้หญิงคนนี้เป็นคนชื่อเอลิซาเบธเอลิออตนะครับ 예. 이분의 남편이 이제 짐 엘리엇입니다. สามีของเขาจิมชื่อจิมเอลิออตนะครับ 예, 짐 엘리엇이 혹시 누군지 아신가요? พี่น้องรู้จักจิมเอลิออตไหมครับ 우리 아마 형제님이 이렇게 소개했을 것 같은데. อาจารย์มันอาจจะเคยแนะนำเขาหรือเปล่า 짐 엘리엇은 에콰도르 선교사였습니다. จิมเอลิออตเป็นมิชชันนารีที่ไปประเทศเอกวาดอร์ครับ 그는 이제 대학교를 이렇게 아주 그 우수한 성적으로 졸업을 했습니다. เขาเรียนจบก็ได้รับปริญญาตรีด้วยคะแนนดีนะครับ 그리고 아주 좋은 직장이 아마 보장되었을 것입니다. เขาก็เป็นคนที่ได้รับการรับรองว่าจะมีอาชีพดีนะครับ 그러나 그는 하나님의 부르심을 받았습니다. แต่เขาได้รับการทรงเรียกของพระเจ้า 눈에 보이지 않지만 그 하나님 주신 그 영광의 기업을 살기로 แม้ว่าเป็น 결정했습니다. สิ่งที่มองไม่เห็นเขาตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตเพื่อมรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระเจ้า 그 아내 엘리자베스 엘리엇이 이제 짐 엘리엇과 결혼을 해서 เอลิซาเบธเอลิออตแต่งงานกับจิมเอลิออตนะครับ 그리고 이제 선교를 แล้ว 같이 ก็ไป 나갔습니다. ด้วยกันเพื่อรับใช้พระเจ้าต่างประเทศนะครับ 그리고 이제 자녀를 이렇게 낳게 แล้วก็ 됩니다. เขาก็มีลูกด้วยนะครับ 자녀가 이제 낳은 지 한 2주 정도 นี่มัน 지났습니다. คลอดมานี่แค่2 อาทิตย์ 그런데 짐 엘리엇과 또 다른 4명의 젊은 선교사들이 함께 에콰도르 아우카족에게 가게 됩니다. จิมเอลิออตและอีก4 คนก็ไปประเทศเอกวาดอร์เพื่อประกาศข่าวประเสริฐกับมุสลิมจงยุ 에콰도르 아우카족. เอาคาอันนี้เผ่าเอาคานะครับ 그들은 몇 년 동안 아우카족의 언어를 공부했습니다. ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ทั้ง5 คนเรียนภาษาเผ่าเอาคานะครับ 그런데 이제 한 번도 복음을 전하지 못하고 아우카족의 그 창 끝에 찔려서 다 죽임을 당하고 맙니다. แต่ทั้ง5 คนเนี่ยถูกเผ่าเอาคาฆ่าโดยห่อครับโดยห่อของเผ่าเอาคานะครับ 그래서 그 다음날 신문에 어떻게 그 신문 이제 그 기자들이 썼냐면 이 얼마나 낭비된 삶인가 이렇게 나오고 있습니다. วันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าเรื่องนี้
ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่ไม่มี 낭비. 잠시만요. 마가복음 맞습니다. ก็ชีวิตที่เสียเปล่าครับเสียเปล่าก็ไม่มีคุณค่าเสียเปล่าครับนี่ หนังสือพิมพ์บอกว่าอย่างนั้นครับ 이주된 아기의 아빠였습니다. เขาเป็นคนที่มีลูก2 อาทิตย์ครับ 그리고 이제 그가 죽었을 때 나이가 30살이 채 안 됐습니다. เมื่อเขาเสียชีวิต ไม่เกินอายุ30 ปีนะครับ 그의 죽음은 헛되다고 사람들은 말했습니다. ก็การตายความตายของเขาหลายคนบอกว่าไม่มีประโยชน์นะครับ 그런데 그때 이 엘리자베스가 그렇게 말했습니다. แต่ภรรยาของเขาเอลิซาเบธบอกกับทุกคนว่าอย่างนี้นะครับ 우리의 남편의 죽음은 결코 헛된 것이 การ 아닙니다. ตายของสามีนี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ 우리 남편은 이날을 위해서 평생을 준비했습니다. สามีของฉันก็เตรียมเพื่อวันนั้นตลอดชีวิตครับวันนั้นก็คือวันที่เขาเสียชีวิตครับ 짐 엘리엇은 이 땅에서 잘 먹고 잘 사는 게 비전이 아니었습니다. จิมเอเลียตมีวิสัยทัศน์ไม่มีวิสัยทัศน์ของเขาไม่ใช่เป็นชีวิตที่มีความมั่งคั่งมีความสุขในชีวิตนี้นะครับ 짐 엘리엇은 그렇게 말했습니다. จิมเอเลียตบอกว่าอย่างนี้นะครับ 영원하지 않는 것을 위해서 영원한 것을 위해서 영원하지 않는 것을 버리는 자는 어리석은 자가 아니다. เขาไม่เป็นคนโง่ที่ทิ้งสิ่งที่เขาเก็บไว้ไม่ได้เพื่อที่จะได้สิ่งที่เขาไม่สามารถสูญเสียนะครับ 우리 자녀들이 영원한 것을 위해 살 수 있도록 여러분들 기도하시기 바랍니다. 설명을 좀 해볼게요. 네. สิ่งที่เขาไม่สามารถสูญเสียก็คือสิ่งที่อยู่ในสิ่งที่เป็นช่วยนิรันดร์นะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ในโลกนี้สิ่งที่อยู่ในโลกนี้ก็เลยเขาบอกว่าถ้าเราทิ้งสิ่งชั่วคราวเพื่อที่จะได้สิ่งนิรันดร์เขาไม่เป็นคนโง่นะครับ 그리고 그 짐 엘리엇의 아내인 엘리자베스는 자기 자녀들과 함께 그 짐 엘리엇을 죽인 그 아우쿠아족에게 들어갑니다. หลังจากนั้นนะครับภรรยาของจิมเอเลียตก็เข้าไปในหมู่บ้านของเผ่าอัลคาซึ่งฆ่าสามีของเขานะครับ 그들에게 복음을 전하고 그곳에 교회를 세웁니다. นี่ก็เข้าไปในหมู่บ้านนั้นเพื่อประกาศข่าวประเสริฐและก็ตั้งคริสตจักรนะครับ 그리고 자기 남편을 죽인 그 사람을 용서합니다. พวกเขา ให้อภัยคนที่ฆ่าสามีนะครับ 그리고 그 사람은 이제 교회의 장로가 됩니다. คนนั้นที่ฆ่าสามีนี่กลายเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งในคริสตจักรที่โน่นนะครับ 여러분들 무엇을 위해서 살고 계십니까? เราพี่น้องนะครับ เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะครับเพื่ออะไร 하나님께서 여러분들을 부르셨습니다. พระเจ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเรียกพี่น้องทุกคนนะครับ 바로 그 영광의 기업을 위해서 우리는 살아야 하는 것입니다. ก็เลยเราต้องดำเนินชีวิตเพื่อมรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระเจ้า 몇 시까지? 이거 몇 시세요? 9시까지 해도 될 것 같아요. 9시죠.
다시 이제 야곱의 이야기로 เราจะ 돌아가겠습니다. ย้อนกลับมาสู่เรื่องยาโคบอีกครั้งหนึ่งนะครับ 바로 이제 에서와 그 야곱에 있어서 그들이 어떤 사람이었는가를 다시 한번 생각해 보도록 하겠습니다. เราจะคิดถึงชีวิตของอับราฮัมอิสาอกยาโคบนะครับ 야곱은 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님을 믿었습니다. ยาโคบเชื่อในพระเจ้าผู้ที่ทรงเป็นพระเจ้าของอับราฮัมและอิสาอกนะครับ 하나님께서는 아브라함에게 너의 씨로 말미암아 온 천하 만민이 복을 받을 것이라고 พระเจ้า 약속하셨습니다. เคยทรงสัญญากับอับราฮัมว่าโดยผ่านทางพงศ์พันธุ์ของเจ้าประชาชาติทั้งหมดจะได้รับพระพรนะครับ 온 천하 만민이 그 아브라함의 씨를 통해서 구원받는 놀라운 약속인 것입니다. อันนี้เป็นพระสัญญาของพระองค์ก็ซึ่งประชาชาติทั้งสิ้นจะได้รับความรอดโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ที่ทรงเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมนะครับ 이 야곱은 어찌하든지 그 영원한 하나님의 그 복의 기업에 참여할 수 있기를 소망했습니다. ยาโคบมีความปรารถนาที่จะมีส่วนร่วมในการในพระสัญญาของพระองค์นะครับ 그러나 에서는 그와 같은 영원한 기업에 대해서 하나님 주신 그 기업에 대해서 관심이 없었습니다. แต่เอสาวไม่สนใจเรื่องนี้นะพระสัญญาของพระเจ้าไม่สนใจนะครับ 세상 일에 바쁜 เขา 성도들이 ยุ่งกับ 있습니다. งานในโลกนี้นะครับ 하나님의 일에 교회 일에 관심이 เขา 없을 ไม่ 수도 สน 있습니다. ใจงานของคริสตจักรนะครับ 그런 분들은 사실 하나님께서 우리들에게 주신 그 영원한 기업에 대한 소망이 없는 เขาเหมือนกับ 분들입니다. เป็นคนที่ไม่มีความปรารถนาในมรดกที่มาจากพระเจ้า 사실 그와 같은 분들은 바로 에서와 같은 분들이시죠. ถ้าคนแบบนี้นะครับเป็นเหมือนคนเหมือนกันเอสาวนะครับเหมือนกันนะครับ 우리는 정말 깨어 있어야 됩니다. เราก็เลยต้องตื่นตัวขึ้นนะครับ 우리는 하나님께서 주신 그 기업을 바라보면서 교회 가운데서 참 그 상급을 เรา 바라봐야 ต้อง 된다라고. มีความหวังในมรดกของพระเจ้า แล้วก็เราต้องมีความปรารถนาในเรื่องรางวัลของพระเจ้านะครับ 예, 아까 제가 말씀드린 대로 이삭은 누구를 사랑했습니까? อิสากรักใครนะครับเอสาวใช่ไหมครับเอสาว 이삭은 에서를 사랑했죠. อิสากรักเอสาวครับ 에서를 사랑한 이유가 뭡니까? เพราะอะไรครับ 바로 에서가 잡아온 그 사냥한 그 เพราะ 고기로 อิ 만든 สากชอบสัตว์ อาหารที่ทำด้วยสัตว์เนื้อสัตว์ซึ่งเอสาวก็จำมานะครับ 그 고기로 요리한 음식을 좋아한 것입니다. ก็เลยเขาชอบอาหารของเอสาวครับ 사실 여러분들이 자녀들에게 바라는 것이 ก็ 무엇입니까? เราก็มีความปรารถนาอะไรจากลูกของเรานะครับ 우리 자녀들이 세상에서 잘 돼서 돈을 많이 벌어서 어떤 그 봉양으로 효도하는 것입니까? เราอยากจะให้เด็กๆของเราเป็นคนที่มีเงินมากมายแล้วก็ดูแลเราดีๆใช่ไหมครับ 여러분의 자녀들이 세상 일로 바빠서 돈을 벌기 위해서 바쁜 가운데 교회 사역에 참여하지 못하고 또 하나님 앞에 예배드리는 못하는 것 같은 삶을 두고 보시겠습니까? แต่ว่าเขาถ้าเป็นอย่างนี้เขาต้องเป็นคนที่ยุ่งมากยุ่งเกินไป เพราะงานของโลกนี้แล้วก็เขาไม่ได้ร่วมนมัสการในวันอาทิตย์แล้วก็เขาไม่ได้มีสามัคคีธรรมกับพี่น้องนานแล้วพี่ลูกๆของเราเป็นอย่างนี้ก็พี่น้องคิดว่าโอเคไม่เป็นไรไหมครับ 아니면 우리의 자녀들이 야곱과 같이 하나님 나라의 그 영원한 기업을 바라보면서 신실하게 하나님을 섬기기를 원하십니까? หรือพี่น้องก็มีความปรารถนาที่อยากจะเห็นเด็กๆของเราจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้เหมือนยาโคบนะครับ 우리는 어쩌면 이삭과 같이 우리 자녀들이
에서와 같은 삶을 살면서 우리가 어떤 섬김을 받기를 원할 수도 เรา 있습니다. อาจจะมีความหวังว่าเด็กๆของเราจะเป็นอ่าคนเหมือนเอสาวแล้วก็เราจะอยากจะได้รับการรับใช้จากลูกๆของเราเหมือนอิสากก็ได้รับการรับใช้จากเอสาวด้วยสิ่งที่อิสากเองชอบนะครับ 그와 같은 삶을 살 때에 그들은 하나님 안에서 그 기업을 상실할 수밖에 없는 것입니다. ถ้าลูกๆของเรามีดำเนินชีวิตอย่างนี้เขาก็จะไม่สามารถสืบทอดมรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระเจ้านะครับ 하나님 우리를 구원하시되 단순하게 이제 죄 사함뿐만 아니고 우리들에게 주시는 그 영원한 기업을 회복하게 하시기를 원하시는 것입니다. พระเจ้าไม่เพียงแต่ทำให้เราได้รับความรอดเท่านั้นพระเจ้าทรงต้องการให้เราได้รับมรดกที่มีศักดิ์ศรีที่มาจากพระองค์เองนะครับ 어느 날 이제 에서가 사냥을 하고 돌아옵니다. อาจารย์ช่วงนี้ 25장. 25장 25장. 창세기 25장. ก็วันหนึ่ง사장 25장 28절 먼저 읽어요. 이삭은 ช่างบทปฐมกาลบทที่25บิดเฉลี่ย 28절. 예. ข้อ28ด้วยกันนะครับปฐมกาลบทที่25ข้อ28ด้วยกันครับ1 2 3 อิสากรักเอสาวเพราะน่ารับประทานเนื้อที่เขาล่ามาแต่นางเรเบคารักยาโคบ ครับขอบคุณครับนี่วันหนึ่งเอสาวก็ไปข้างนอกก็ล่าก็จับสัตว์ต่างๆก็เอามาก็กลับบ้านนะครับ 29절. 야곱이 죽을 쏘았더니 에서가 들에서부터 돌아와서 심히 곤비하여 ข้อ29ก็บอกว่าวันหนึ่งขณะที่ยาโคบก็ต้มอาหารอยู่เอสาวก็กลับมาจากท้องทุ่งหิวจัดนะครับ 30절. 야곱에게 이르되 내가 곤비하니 그 붉은 것을 나로 먹게 하라 한지라. เอสาวพูดกับยาโคบว่าขอให้ฉันกินของแดงนั้นของแดงนั้นน่าเพราะฉันหิวจัดมากครับ 그때 야곱이 뭐라고 ยา 대답합니까? โคบตอบว่าอย่างไรนะครับ 장자의 명분을 형의 장자의 명분을 오늘날 내게 팔라 이렇게 말씀합니다. เขาบอกว่าขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันวันนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ 장자의 명분은 바로 하나님의 영광의 기업에 참여할 수 있는 바로 특권이었습니다. สิทธิบุตรหัวปีก็เป็นสิทธิพิเศษในการมีส่วนร่วมในการมรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระเจ้าได้นะครับ 그리스도인에게 주어진 특권이 있습니다. นี่เราก็มีสิทธิพิเศษนะครับ 그런데 이제 장자 에서에게도 그 특권이 있는 것이죠. เอสาวก็มีสิทธิพิเศษอย่างนี้นะครับ 그런데 그 특권을 이제 바로 에서는 팔아버리는 แต่ 것입니다. เอสาวครับเขาทำอะไรครับเขาขายสิทธิบุตรหัวปีให้น้องชายนะครับ 32절에 에서가 가로되 내가 죽게 되었으니 이 장자의 명분이 내게 무엇이 유익하리요? ข้อ32ในข้อ32เอสาวบอกว่าดูสิฉันกำลังจะตายอยู่แล้วสิทธิบุตรหัวปีนี้จะเป็นประโยชน์อะไรแก่ฉันนะครับ 야곱이 가로되 오늘 내게 맹세하라. 에서가 맹세하고 장자의 명분을 야곱에게 판지라. ยาโคบว่าสาบานให้ฉันวันนี้ก่อนเอสาวจึงสาบานให้และขายสิทธิบุตรหัวปีของเขาแก่ยาโคบนะครับ
우리는 구원을 통해서 하나님이 우리들에게 주신 놀라운 그 기업이 있고 특권이 있는 เรา 것입니다. ได้รับมรดกที่มีศักดิ์ศรีที่มาจากซึ่งมาจากพระเจ้า ก็เราก็มีสิทธิพิเศษอย่างนี้นะครับ 그러나 이 세상은 여러분들을 계속해서 시험하고 แต่ 유혹합니다. โลกนี้รอดใจเราตลอดว่าจะขายสิทธิบุตรหัวปี 내가 세상의 것을 줄 테니 โลกนี้บอกว่าฉันจะให้สิ่งที่อยู่ในโลกนี้แก่คุณ 너희가 예수 그리스도께로부터 받은 그 기업을 내게 팔라. คุณก็จะขายมรดกที่มีศักดิ์ศรีที่มาจากพระเจ้าแก่โลกนี้นะโลกนี้บอกว่าอย่างนั้นนะครับ 마치 사탄이 예수 그리스도를 이제 산 꼭대기에 올려서 เพราะฉะนั้นมารซาตานรอดใจพระเยซูนะครับ 세상의 영광을 มารซา 보여주듯이 ตานให้พระองค์มองดูมองเห็นศักดิ์ศรีของโลกนี้นะครับ 그리고 네가 내게 절하면 내가 이 모든 영광을 내게 주리라. มารซาตานรอดใจบอกว่าอะไรครับถ้าพระเยซูก้มกราบนมัสการมารซาตานจะให้ทุกสิ่งที่พระเยซูก็มองดูอยู่ให้แก่พระองค์นะครับ 이와 같은 유혹이 이와 같은 시험이 우리들의 삶 가운데서 우리 자녀들에게 분명하게 온다라고 การ 합니다. รอดใจอย่างนี้การทดสอบอย่างนี้ที่มาจากมารซาตานจะมาถึงลูกๆของเราด้วยนะครับ 네, 죄송합니다. 그 어떤 유혹과 시험이 올 때 우리 자녀들이 정말 과감하게 하나님의 기업을 선택할 수 있도록 우리는 기도하고 그들을 양육해야 하는 것입니다. เมื่อการรอดใจของโลกนี้มาถึงลูกๆของเราเนี่ยก็เด็กๆของเราจะเอาชนะการรอดใจอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ เราต้องสอนเด็กๆของเรานี่ชัดเจนนะครับ 하나님의 뜻이 아니고 또 하나님의 방법이 아닌 것을 우리 자녀를 선택했을 때 여러분들은 거기에 대해서 my pen right라고 하지 마십시오. ถ้าสมมติเด็กๆของเราเลือกทางที่ไม่ใช่มาจากพระเจ้า เราไม่ควรบอกว่าไม่เป็นไรโอเค 이것은 하나님의 뜻이 아니니 그렇게 하지 말라고 เรา 말할 수 ต้อง 있습니다. บอกชัดเจนว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็เลยต้องห้ามเราต้องบอกต้องสอนชัดเจนนะครับ 34절 야곱이 떡과 팥죽을 에서에게 주매 에서가 먹으며 마시고 일어나서 갔으니 에서가 장자의 명분을 경홀히 여김이었더라 이렇게 말씀합니다. ข้อ 34บทที่ 25 ข้อ 34 พี่น้องอ่านด้วยกันครับ 1 2 3 34อ่านด้วยกัน1 2 3ครับ ครับครับ 하나님의 기업을 그가 경홀히 여긴 것입니다. เอซาวดูมีสิทธิ์หัวปีกสิทธิบุตรหัวปีก 그는 하나님이 주신 그 기업의 놀라운 가치를 보지 못한 เขา 것입니다. ไม่รู้จักความยิ่งใหญ่ของมรดกที่มีศักดิ์ศรีที่มาจากพระเจ้าใช่ไหมครับ 그리스도인의 삶을 통해서 하나님이 우리들에게 주신 그 영원한 기업이 분명하게 있다라고 하는 พี่ 것입니다. น้องครับเรามีมรดกที่มีศักดิ์ศรีซึ่งมาจากพระเจ้าเรามีแล้วครับ 그러나 우리는 이 세상의 것, 또 그 쾌락을 위해서 그와 같은 특권을 우리는 팔아버릴 수 있다라고 แต่ 합니다. เราก็จะทำผิดเหมือนเอซาวได้ครับเหมือนกับขายสิ่งที่มีคุณค่ามากมายจริงๆ เพื่อที่จะได้สิ่งที่ไม่มีคุณค่าในสายตาของพระเจ้า 마지막으로 히브리서 10장 말씀을 보고 마치겠습니다. สุดท้ายนะครับเราจะอ่านพระธรรมฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 16 ถึง 17 นะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 16 ถึง 17
ฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 16 และ 17 พี่น้องอ่านด้วยกันครับ 1 2 3 อยากให้ใครเป็นคนลามกคือเป็นคนผิดธรรมะเหมือนอย่างเอสาวผู้ได้รับสิทธิของผู้ผิดนั้นขาดเสียเพราะเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียวเพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอสาวอยากได้รับความนั้นเป็นมรดกเขาก็ได้รับการปฏิเสธเพราะเขาไม่มีหนทางแก้ไขเลยถึงแม้ว่าจะแสวงหาจนทำได้ ครับขอบคุณครับ 17절도 함께 읽겠습니다. 17절까지 읽었어요. 네. 그 장자의 명분을 한 그릇 식물 때문에 팔아버린 에서. เอสาวขายสิทธิบุตรหัวปีเพื่อที่จะได้ถ้วยก็พืชใช่ไหมครับถั่วโอเคถั่ว 나중에 이 에서가 자기가 얼마나 어리석은 일을 했는지 깨닫습니다. หลังจากนั้นครับภายหลังเอสาวเข้าใจว่าเขาทำผิดใหญ่ๆครับ 사랑하는 이제 자매님들, 우리 그리스도인들에게 주신 놀라운 기업, 또 교회에게 주신 그 기업이 있습니다. พี่น้องครับเราที่เป็นผู้เชื่อครับเรามีมรดกที่มีศักดิ์ศรีมากมายซึ่งมาจากพระเจ้า 장차 예수 그리스도께서 공중에 오시게 될 것입니다. นี่เราเชื่อว่าอีกไม่นานพระองค์จะเสด็จกลับมาเพื่อรับเราทั้งหลาย 그리고 그리스도께서 그 하나님께서 예비하신 그 놀라운 영광의 기업을 위해서 또 그 부르신 그 부름의 상을 위해서 살아가는 그와 같은 그리스도인들에게 하나님께서 놀라운 상급으로 보상하실 พระเจ้า 것입니다. ทรงตอบแทนสำหรับคนที่ดำเนินชีวิตเพื่อมรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระเจ้าด้วยรางวัลที่มีคุณค่ามากมาย 네. 우리들의 삶은 그 영원한 상급과 그 기업을 위한 삶의 기회인 것입니다. เราชีวิตของเราต้องเป็นชีวิตที่เราดำเนินชีวิตดำเนินเพื่อมรดกที่มีศักดิ์ศรีเพื่อรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่มาจากพระองค์ 우리 자신들이 하나님 나라와 의를 구하며 เมื่อเราแสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้าก่อน 그 부르심의 소망과 그 영원한 기업을 위해서 우리가 살아갈 때에 เมื่อเราดำเนินชีวิตเพื่อมรดกอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 우리 자녀들도 우리가 가는 그 믿음의 길을 따라오게 될 ลู 것입니다. กๆของเราจะเห็นชีวิตของเราเขาก็จะติดตามเราไปต่อไปเหมือนเรานะครับ 사랑하는 우리 최양나이 그리고 방콕에 있는 우리 다섯 모임 성도님들이 그 영원한 기업을 위해서 사는 놀라운 축복된 삶을 살게 되시기를 พี่น้อง 바랍니다. ที่รักเนี่ยซึ่งอยู่ในเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายก็พี่น้องก็กรุงเทพทุกคนก็ผมก็อยากจะให้ทุกคนดำเนินชีวิตเพื่อมรดกที่มีศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 네, 이상으로 말씀을 마치겠습니다. ขอบคุณครับ